ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปกระเทาะเปลือกทุกความลวงที่เคลือบฉาบอยู่ในสังคมกับพอดแคสต์หลังม่านสีเทาเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านในค่ำคืนที่เงียบสงัดแสงไฟจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือสะท้อนลงบนใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าพิมพ์เธอกำลังจดจ้องอยู่กับโฆษณาที่ปรากฏขึ้นบนสื่อสังคมออนไลน์ด้วยแววตาที่เป็นประกายข้อความบนภาพนั้นมันช่างดึงดูดใจจนยากจะเลื่อนผ่านรูปเงินปึกใหญ่ที่วางคู่กับคำโปรยที่ว่าดูซีรีส์จบรับเงินทันที 1,400 บาทมันคือโฆษณาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Freeflix ที่กำลังระบาดอย่างหนักในตอนนี้พิมพ์ถอนหายใจยาวพลางกว่าสายตามองไปรอบห้องพักแคบของเธอที่เต็มไปด้วยบิลค่าไฟและหนี้บัตรเครดิตที่พอกพูนพิมพ์เริ่มคิดในใจว่าแค่ดูคลิปวิดีโอสั้นๆจากเมืองจีนเพียงไม่กี่นาทีแล้วจะได้เงินหลักร้อยหลักพันมาใช้ฟรีๆมันจะมีอะไรเสียหายเธอกดคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมทันทีในโฆษณาระบุว่าหากดูคลิปซีรีส์แนวตั้งความยาว1นาทีจะได้รับเงิน135 บาทและถ้าดูต่อเนื่องไปจนครบ10นาทีเงินจำนวน 1,350 บาทจะเป็นของเธอทันทีพิมพ์ลองคำนวณในใจถ้าเธอขยันดูสัก1 สัปดาห์เธออาจจะมีรายได้มากกว่า 6,700 บาทเลยทีเดียวนิ้วของพิมพ์สั่นเล็กน้อยตอนที่เธอกดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั้นลงในเครื่องเธอยังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เธอกำลังเปิดรับเข้ามาไม่ใช่แค่ความบันเทิงแต่มันคือจุดเริ่มต้นของกับดักที่วางไว้อย่างแนบเนียนเมื่อเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาหน้าแรกที่ปรากฏคือภาพตัวการ์ตูนถือถุงเงินใบโตพร้อมตัวเลขยอดสะสมที่โชว์เด่นหราอยู่ด้านบน600 บาทและมีเงื่อนไขตัวเล็กๆกำกับไว้ว่าต้องสะสมให้ครบ 1,400 บาทจึงจะถอนเงินออกมาได้พิมพ์เริ่มเปิดคลิปแรกเป็นซีรีส์จีนแนวตบจู๊บที่ดูเพลินๆระหว่างที่เธอดูอยู่นั้นมีตัวหนังสือวิ่งอยู่ที่ขอบจอด้านล่างตลอดเวลาว่าคุณวิภาเพิ่งถอนเงินสำเร็จ 2,000 บาทคุณสมจิตได้รับเงินแล้ว 1,400 บาทตัวหนังสือพวกนี้มันเหมือนสารกระตุ้นชั้นดีที่ทำให้พิมพ์เชื่อสนิทใจว่ามีคนได้เงินจริงๆเธอเริ่มฝันหวานถึงเงินที่จะได้รับในคืนนี้โดยที่เธอไม่ได้สังเกตเลยว่าความเป็นจริงที่แสนโหดร้ายกำลังแอบดูเธออยู่ผ่านลูเลนส์กล้องหน้าและกำลังเตรียมตัวที่จะดึงเธอให้ดิ่งลึกลงไปในหลุมพรางที่ยากจะถอนตัวความเงียบในห้องยังคงเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือความล้าของดวงตาคู่สวยพิมพ์นั่งดูซีรีส์จีนแนวตั้งเหล่านั้นมันนานกว่า3 ชั่วโมงแล้วคลิปแล้วคลิปเล่าที่ผ่านตาเธอไปยอดเงินในแอปพลิเคชันค่อยๆขยับขึ้นทีละนิดจาก700เป็น800และตอนนี้มันอยู่ที่ 1,200 บาทแต่สิ่งที่พิมพ์เริ่มสังเกตเห็นคือความเร็วในการได้รับเงินมันเริ่มลดลงเรื่อยๆในช่วงแรกดูแค่คลิปเดียวเงินก็พุ่งกระฉูดแต่ตอนนี้เธอกลับต้องดูคลิปซ้ำๆเป็น10 รอบเพื่อให้ยอดเงินขยับเพียงไม่กี่บาทเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเป็นสายจากวิเพื่อนสนิทของเธอที่โทรมาถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบพิมพ์รีบเล่าเรื่องแอปพลิเคชันนี้ให้วิฟังด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นวิปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะทักท้วงด้วยความเป็นห่วงว่าพิมพ์มันดูง่ายเกินไปไหมแค่ดูคลิปก็ได้เงินหลักพันเนี่ยนะระวังจะเป็นพวกมิจฉาชีพที่เขาเตือนกันในข่าวนะพิมพ์รีบสวนกลับไปทันทีด้วยความหงุดหงิดจากการพักผ่อนน้อยว่าจะโกงได้ไงวิฉันไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยนะแค่สละเวลาดูคลิปเฉยๆตอนนี้เงินในบัญชีแอปฉันจะครบ 1,400 แล้วเนี่ยเห็นไหมว่าคนอื่นเขาก็ถอนเงินได้กันทั้งนั้นตัววิ่งข้างล่างมันบอกอยู่ตลอดพิมพ์วางสายจากเพื่อนด้วยความเชื่อมั่นที่เต็มเปี่ยมเธอตัดสินใจกดดูต่อแต่แล้วอุปสรรคใหม่ก็โผล่ขึ้นมาเมื่อเธอพยายามจะดูคลิปเพื่อให้ยอดเงินครบตามเป้าระบบกลับแจ้งว่าคุณดูคลิปโควต้าปกติครบแล้วหากต้องการสะสมเงินเพิ่มขึ้นกรุณากดดูโฆษณาพิเศษเพื่อรับรางวัล2 เท่าพิมพ์กดตกลงโดยไม่ลังเลแต่โฆษณาที่ปรากฏขึ้นมากลับไม่ใช่ซีรีส์จีนอีกต่อไปแต่มันคือโฆษณาแอปพลิเคชันเงินกู้นอกระบบและเว็บพนันออนไลน์ที่สลับกันขึ้นมาอย่างบ้าคลั่งทุกครั้งที่ดูโฆษณาจบพิมพ์ต้องกดปิดป๊อปอัพหลายชั้นที่พยายามจะให้เธอติดตั้งแอปพลิเคชันเหล่านั้นเธอเริ่มรู้สึกปวดหัวแต่ความเสียดายเวลาที่เสียไปกว่า5 ชั่วโมงทำให้เธอถอยไม่ได้พิมพ์บอกกับตัวเองว่า
อีกนิดเดียวเท่านั้นอีกแค่100เดียวก็จะครบ1,400แล้วจนกระทั่งในที่สุดตัวเลขยอดเงินสะสมในหน้าจอก็เปลี่ยนเป็น 1,400 บาทถ้วนพิมพ์ยิ้มกว้างออกมาด้วยความดีใจเธอรีบกดปุ่มถอนเงินทันทีด้วยหัวใจที่เต้นรัวแต่แล้วหน้าจอที่ควรจะให้ใส่เลขบัญชีธนาคารกลับปรากฏข้อความบางอย่างขึ้นมาที่ทำให้รอยยิ้มของพิมพ์ต้องแข็งค้างและเริ่มทำให้เธอรู้สึกถึงลมหนาวที่พัดผ่านสันหลังขึ้นมาอย่างประหลาดหลังจากที่ปลายนิ้วของพิมพ์กดปุ่มถอนเงินด้วยความหวังที่เต็มเปี่ยมหัวใจของเธอพองโตจนแทบจะทะลุออกมานอกอก5 ชั่วโมงที่เธอนั่งจดจ่ออยู่กับหน้าจอจนสายตาพร่ามัวกำลังจะผลิตดอกออกผลเป็นเงิน 1,400 บาทแต่วินาทีที่หน้าจอหมุนวนอยู่พักหนึ่งสิ่งที่ปรากฏขึ้นกลับไม่ใช่เลขที่บัญชีธนาคารสำหรับรับเงินแต่มันคือกล่องข้อความสีแดงเตือนขึ้นมาว่าบัญชีของท่านยังไม่ได้รับการเปิดใช้งานระบบถอนเงินอัตโนมัติกรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อยืนยันตัวตนพิมพ์ขมวดคิ้วด้วยความสับสนมือที่เริ่มชื้นเหงื่อรีบกดตามลิงก์ที่ระบุไว้ทันทีหน้าจอเปลี่ยนไปสู่ช่องทางสนทนาส่วนตัวที่มีรูปโปรไฟล์เป็นหญิงสาวหน้าตาสุภาพดูเป็นทางการเธอส่งข้อความไปถามทันทีว่าทำไมถึงถอนเงินไม่ได้ทั้งที่ดูซีรีส์จนครบตามกำหนดแล้วไม่นานนักเสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้นเจ้าหน้าที่ที่ใช้ชื่อว่าเอ๋ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงผ่านตัวอักษรที่ดูใจดีและเป็นมืออาชีพว่าสวัสดีค่ะคุณลูกค้าทางเราตรวจสอบแล้วพบว่าคุณลูกค้าสะสมยอดครบ 1,400 บาทจริงค่ะแต่เนื่องจากเป็นระบบป้องกันการฟอกเงินและการใช้โปรแกรมช่วยดูหากต้องการถอนเงินครั้งแรกคุณลูกค้าจำเป็นต้องโอนเงินเพื่อยืนยันตัวตนจำนวน 140 บาทซึ่งเงินจำนวนนี้จะไม่ได้หายไปไหนนะคะแต่มันจะเข้าไปรวมกับยอด 1,400 เดิมแล้วคุณลูกค้าจะสามารถถอนเงินทั้งหมด 1,540 บาทออกมาได้ทันทีภายใน1 นาทีค่ะพิมพ์นิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งสมองเริ่มสั่งการด้วยเหตุผลที่บิดเบี้ยวตามที่มิจฉาชีพขุดหลุมไว้เธอคิดในใจว่า140 บาทเองเหรอถ้าแลกกับการจะได้เงินตั้ง1,000 กว่าบาทคืนมามันก็ดูคุ้มค่าอยู่นะดีกว่าจะทิ้งเงิน 1,400 ที่อุตส่าห์อดตาหลับขับตานอนนั่งดูซีรีส์จีนมาตั้งหลายชั่วโมงไปเปล่าๆความเหนื่อยล้าทำให้การตัดสินใจของเธอขาดความรอบคอบพิมพ์ไม่ทันได้เอะใจเลยว่าทำไมบริษัทที่แจกเงินถึงต้องขอเงินจากเราก่อนเพื่อยืนยันตัวตนระหว่างที่เธอกำลังลังเลเจ้าหน้าที่เอ๋ก็ส่งรูปภาพหลักฐานการโอนเงินของลูกค้ารายอื่นมาให้ดูรัวๆพร้อมข้อความเร่งเร้าว่าตอนนี้คิวถอนเงินกำลังจะเต็มนะคะถ้าคุณลูกค้าโอนยืนยันตอนนี้เอ๋จะลัดคิวให้เป็นกรณีพิเศษเลยค่ะจะได้เอาเงินไปใช้ตันใจพิมพ์มองดูยอดเงินในบัญชีธนาคารที่มีติดตัวอยู่เพียงไม่กี่ร้อยบาทเธอตัดสินใจกดโอนเงิน140 บาทไปยังบัญชีชื่อบุคคลธรรมดาที่อ้างว่าเป็นฝ่ายบัญชีของแอปพลิเคชันโดยที่เธอไม่รู้เลยว่าเงินจำนวนนั้นคือก้อนแรกที่เธอกำลังจะเสียให้กับปีศาจในคราบแอปดูซีรีส์และสิ่งที่น่ากลัวกว่าการเสียเงินกำลังรอคอยเธออยู่ในความมืดหลังหน้าจอนั้นเวลาผ่านไป10 นาที20 นาทีจนกลายเป็นครึ่งชั่วโมงพิมพ์ยังคงจ้องมองหน้าจอแอปพลิเคชัน Freeflix อย่างไม่วางตายอดเงิน 1,540 บาทที่ควรจะเด้งเข้าบัญชีธนาคารของเธอกลับยังคงนิ่งสนิทพิมพ์เริ่มนั่งไม่ติดที่เธอเดินวนไปวนมาในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆความรู้สึกกังวลเริ่มจู่โจมหัวใจเธอรีบทักแชทไปหาเจ้าหน้าที่เออีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือผ่านข้อความว่าคุณคะฉันโอนเงินยืนยันตัวตนไปแล้วทำไมเงินยังไม่เข้าอีกคะรบกวนช่วยตรวจสอบให้หน่อยได้ไหมฉันรีบใช้เงินจริงๆเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นทันควันแต่คำตอบที่ได้รับกลับทำให้พิมพ์เข่าแทบสุดเจ้าหน้าที่เอส่งภาพหน้าจอที่แสดงสถานะเป็นตัวอักษรสีแดงว่าการถอนเงินล้มเหลวเนื่องจากข้อมูลบัญชีไม่ถูกต้องพิมพ์ตกใจมากเธอเช็คเลขบัญชีที่เธอกรอกไปหลายรอบและมั่นใจว่าไม่มีทางผิดแน่ๆแต่เจ้าหน้าที่กลับยืนยันว่าระบบล็อกบัญชีของเธอไว้เพราะความผิดพลาดนี้และตอนนี้คะแนนความน่าเชื่อถือของเธอติดลบหากต้องการจะปลดล็อกและถอนเงินทั้งหมดออกมาคุณลูกค้าต้องทำภารกิจพิเศษเพื่อเพิ่มคะแนนความน่าเชื่อถือค่ะเอ๋กล่าวเสริมด้วยท่าทีเห็นใจว่าจริงๆแล้วต้องโอนเพิ่มอีก500 บาทเพื่อล้างประวัติการกรอกผิดนะคะแต่เอ๋ช่วยคุยกับหัวหน้าให้แล้วคุณลูกค้าแค่ไปกดดูโฆษณาพรีเมียมในแอปให้ครบ30 ตัวและดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เป็นพันธมิตรของเรามาติดตั้งเพื่อสะสมแต้มเพิ่มก็พอค่ะ
พิมพ์เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างรุนแรง แต่ความเสียดายเงิน 140 บาท บวกกับเวลา 5-6 ชั่วโมงที่เสียไป มันเหมือนเป็นโซ่ตรวนที่ดึงให้เธอต้องเดินหน้าต่อ เธอไม่อยากยอมรับว่าตัวเองถูกหลอก เธอเลยเลือกที่จะเชื่อคำพูดของเอ๋พิมพ์รีบกดเข้าไปดูโฆษณาพรีเมียมตามที่บอก แต่โฆษณาเหล่านั้นกลับดูน่ากลัวกว่าเดิม มันคือแอปพลิเคชันเงินกู้นอกระบบที่สัญญาว่าจะให้เงินทันที เพียงแค่กรอกเบอร์โทรศัพท์และอัปโหลดข้อมูลส่วนตัว บางโฆษณาก็เป็นเกมพนันที่ดูวูบวาบจนหน้าเวียนหัว ยิ่งเธอกดดู ยิ่งเธอติดตั้งแอปแปลกๆตามที่ระบบสั่ง โทรศัพท์ของเธอก็เริ่มมีอาการแปลกไป เครื่องเริ่มร้อนจัดจนแทบจะจับไม่ได้ หน้าจอค้างบ่อยครั้ง และมีข้อความแจ้งเตือนแปลกๆเด้งขึ้นมาตลอดเวลาว่ากำลังเข้าถึงข้อมูลตำแหน่งที่ตั้ง และกำลังเข้าถึงสมุดรายชื่อโทรศัพท์ พิมพ์เริ่มใจคอไม่ดี เธอพยายามจะกดปิดแอป แต่จู่ๆหน้าจอโทรศัพท์ของเธอก็ดับวูบไป แล้วเด้งกลับมาที่หน้าแอปพลิเคชัน Freeflix อีกครั้ง พร้อมกับคำสั่งใหม่ที่ทำให้เธอต้องหนาวสั่นไปถึงขั้วหัวใจ ระบบแจ้งว่า เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนขั้นสุดท้ายก่อนถอนเงิน 5,000 บาท ซึ่งรวมโบนัสที่เธอทำภารกิจเพิ่ม กรุณาถือบัตรประชาชนคู่กับใบหน้า แล้วถ่ายรูปส่งเข้าระบบเพื่อสแกนใบหน้ายืนยันความเป็นเจ้าของ พิมพ์จ้องมองคำสั่งนั้นด้วยความหวาดระแวง เธอไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจในวินาทีนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาลในแบบที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน หลังจากที่พิมพ์จ้องมองหน้าจอโทรศัพท์ด้วยความสับสนอยู่นาน ความเงียบในห้องพักดูเหมือนจะทวีความกดดันมากขึ้นเรื่อยๆ แสงสีฟ้าจากหน้าจอยังคงสะท้อนอยู่ในดวงตาที่ล้าเต็มที ข้อความจากเจ้าหน้าที่ที่ชื่อเอ๋ยังคงเด้งขึ้นมาไม่หยุด ราวกับรู้ว่าเธอกำลังลังเล เอ๋บอกว่าคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ การสแกนใบหน้าคู่กับบัตรประชาชนเป็นเพียงขั้นตอนมาตรฐาน เพื่อให้มั่นใจว่าเงิน 5,000 บาทนี้จะโอนเข้าบัญชีของเจ้าตัวจริงๆ ไม่ใช่การสวมรอย พิมพ์พลูลมหายใจออกมา มือของเธอที่ถือบัตรประชาชนสั่นเทา เธอเริ่มคิดย้อนไปถึงเงิน 140 บาทที่โอนไปก่อนหน้า และเวลาเกือบทั้งคืนที่เธอทุ่มเทให้กับการดูซีรีส์จีนพวกนั้น ถ้าเธอหยุดตอนนี้ทุกอย่างที่ทำมาจะกลายเป็นศูนย์ทันที ความเหนื่อยล้าและแรงขับทางจิตวิทยาที่เรียกว่าการเสียดายต้นทุนที่ลงไปแล้ว มันกำลังบดบังความถูกต้องไปจนหมดสิ้น เธอตัดสินใจยกโทรศัพท์ขึ้นมา จัดวางตำแหน่งใบหน้าให้ตรงกับกรอบที่แอปพลิเคชันกำหนด พร้อมกับถือบัตรประชาชนไว้ข้างแก้ม แสงแฟลชจากกล้องสว่างวาบขึ้น1 ครั้ง พร้อมกับแถบประมวลผลสีเขียวที่วิ่งไปจนเต็ม 100 ทันทีที่การสแกนเสร็จสิ้น หน้าจอโทรศัพท์ของพิมพ์กลับกลายเป็นสีดำสนิทไปชั่วครู่ ก่อนจะปรากฏวงกลมหมุนวนที่กลางจอ พิมพ์ใจเต้นรัวด้วยความหวังว่าคราวนี้เงินจะเข้าจริงๆ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เครื่องโทรศัพท์ของเธอเริ่มสั่นรัวอย่างรุนแรงจนเธอเกือบจะทำมันหลุดมือ หน้าจอเริ่มเปลี่ยนไปมาอย่างรวดเร็ว แอปพลิเคชันธนาคารที่เธอติดตั้งไว้ในเครื่องถูกเปิดขึ้นมาเองโดยที่เธอไม่ได้แตะต้อง พิมพ์พยายามจะกดปุ่มปิดเครื่องหรือปุ่มย้อนกลับ แต่ดูเหมือนว่าหน้าจอสัมผัสจะไร้การตอบสนองอย่างสิ้นเชิง ความเย็นหวาบแล่นพล่านไปทั่วแผ่นหลัง เมื่อเธอเห็นรหัสลับที่ใช้โอนเงินถูกกรอกลงไปในช่องแอปพลิเคชันธนาคารอย่างแม่นยำทีละตัว พิมพ์กรีดร้องออกมาด้วยความตกใจ เธอพยายามจะใช้นิ้วกดระงับการทำรายการ แต่หน้าจอกลับนิ่งสนิทเหมือนมันไม่ใช่โทรศัพท์ของเธออีกต่อไป ภาพที่เห็นตรงหน้าคือยอดเงินเก็บก้อนสุดท้ายในบัญชีที่เธอกันไว้สำหรับจ่ายค่าเช่าห้องกำลังถูกระบุเป็นจำนวนเงินที่จะโอนออกไป พิมพ์ตัวสั่นงันงก ความจริงที่โหดร้ายเริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นว่าแอปพลิเคชันดูซีรีส์ที่เธอคิดว่าแค่ดูคลิปแล้วจะได้เงิน แท้จริงแล้วมันคือประตูที่เธอเปิดให้มิจฉาชีพเข้ามาควบคุมชีวิตของเธอผ่านทางไกล และตอนนี้ปีศาจตนนั้นกำลังจะคว้าเอาทุกอย่างที่เธอมีไปต่อหน้า ความพยายามในการกดปุ่มปิดเครื่องของพิมพ์ล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า หน้าจอโทรศัพท์ยังคงทำหน้าที่เป็นพยานหลักฐานในการสูญเสียยอดเงินในบัญชีธนาคารของเธอถูกโอนออกไปจนเหลือ0 บาททวนภายในเวลาไม่ถึงนาที พิมพ์ทิ้งตัวลงนั่งบนพื้นห้องอย่างคนหมดแรง น้ำตาเริ่มไหลพรากออกมาด้วยความรู้สึกที่ทั้งโกรธและสมเพชตัวเองในเวลาเดียวกัน
ดูเหมือนว่าฝันร้ายที่เกิดขึ้นหลังม่านสีเทานี้จะยังไม่จบลงเพียงแค่นั้น ในขณะที่พิมพ์กำลังสะอื้นให้ โทรศัพท์ที่วางอยู่บนพื้นกลับสว่างขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับมีสายเรียกเข้าที่ไม่มีชื่อระบุ พิมพ์รวบรวมความกล้ากดรับสาย หวังว่าจะได้รับคำชี้แจงหรือทางออกบางอย่าง แต่เสียงที่ลอดออกมาจากปลายสายกลับไม่ใช่เจ้าหน้าที่ที่แสนสุภาพคนเดิม แต่เป็นเสียงผู้ชายที่แหบพร่าและแฝงไปด้วยความเยือกเย็น ปลายสายพูดขึ้นมาสั้นๆว่า ขอบคุณสำหรับรูปถ่ายบัตรประชาชนและใบหน้านะครับคุณพิมพ์ ตอนนี้ข้อมูลของคุณอยู่ในมือเราทั้งหมดแล้ว ถ้าไม่อยากให้รูปพวกนี้ไปปรากฏอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ หรือไม่อยากให้ชื่อของคุณไปโผล่ในคดีผิดกฎหมาย เตรียมเงินมาอีก 5,000 บาทเพื่อปิดบัญชีนี้ซะ พิมพ์รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาตรงหน้า เธอไม่เพียงแต่เสียเงินในบัญชีไปจนหมด แต่เธอกำลังถูกแบล็กเมลด้วยข้อมูลส่วนตัวที่เธอเพิ่งประเคนให้พวกเขาไปเองกับมือ ความกลัวเริ่มกัดกินจิตใจของเธอมากกว่าเดิม พิมพ์รีบวางสายและนึกถึงคำเตือนของวิเพื่อนสนิทที่เคยเตือนเธอไว้ แต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้วที่จะกลับไปแก้ไขคำพูดเหล่านั้น เธอรีบคว้าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กขึ้นมาเพื่อหาทางกู้คืนข้อมูลหรือหาวิธีจัดการกับมัลแวร์ในโทรศัพท์ สิ่งที่เธอได้พบจากการค้นหาข้อมูลในโลกออนไลน์ทำให้เธอต้องหนาวสั่นยิ่งกว่าเดิม เธอพบว่าแอปพลิเคชันลักษณะนี้ที่โฆษณาว่าดูซีรีส์จีนแล้วได้เงิน 1,400 บาท มีคนตกเป็นเหยื่อเหมือนเธอมากมาย บางคนถูกนำชื่อไปเปิดบัญชีม้าเพื่อรับเงินโอนผิดกฎหมาย บางคนถูกไวรัสแฝงเข้ามาดูดข้อมูลรหัสผ่านทั้งหมดที่เซฟไว้ในเครื่อง พิมพ์เริ่มสังเกตเห็นว่าโทรศัพท์ของเธอที่วางอยู่ข้างๆมีแสงไฟกระพริบที่เลนส์กล้องหน้าเป็นระยะราวกับว่ามีใครบางคนกำลังแอบมองเธอผ่านหน้าจอนั้นตลอดเวลา ความเป็นส่วนตัวในห้องที่เธอคิดว่าปลอดภัยที่สุด บัดนี้ถูกทำลายลงอย่างย่อยยับ ในวินาทีที่ความสิ้นหวังกำลังจะครอบงำจนถึงขีดสุด เสียงแจ้งเตือนจากคอมพิวเตอร์ของเธอก็ดังขึ้น เป็นข้อความจากคนแปลกหน้าในกลุ่มผู้เสียหายจากแอปพลิเคชันลวงโลกที่ส่งข่าวมาว่าตำรวจกำลังเริ่มเข้าตรวจสอบบัญชีม้าที่เกี่ยวข้องกับแอปนี้แล้ว แต่มีสิ่งหนึ่งที่พิมพ์ยังไม่รู้ นั่นคือมิจฉาชีพพวกนี้มักจะเดินล่วงหน้าเหยื่อไปอีก1 ก้าวเสมอ และสิ่งที่พวกมันเตรียมจะทำกับข้อมูลของเธอต่อจากนี้ อาจจะลามไปถึงคนรอบข้างที่เธอรัก อย่างที่เธอคาดไม่ถึงเลยทีเดียว แสงไฟสีเขียวดวงเล็กๆที่กระพริบอยู่ข้างเลนส์กล้องหน้าโทรศัพท์มือถือกลายเป็นสิ่งที่น่าหวาดกลัวที่สุดในชีวิตของพิมพ์ไปแล้ว มันเหมือนดวงตาของนักล่าที่จ้องมองเหยื่อที่บาดเจ็บอยู่ในกรงแคบๆพิมพ์พยายามจะเอื้อมมือไปคว้าเทปกาวมาแปะทับเลนส์นั้นไว้ด้วยความหวาดระแวง แต่เพียงแค่เธอขยับตัวเสียงข้อความจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่เธอเปิดค้างไว้ก็ดังรัวขึ้นมาไม่หยุด พิมพ์รวบรวมความกล้าคลานเข้าไปดูหน้าจอ สิ่งที่เห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เพื่อนในสื่อสังคมออนไลน์ของเธอหลายคนกำลังส่งข้อความมาถามด้วยความสงสัยและตกใจ บางคนถามว่าพิมพ์เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงทักมาขอยืมเงินด่วนขนาดนั้น บางคนส่งภาพหน้าจอการสนทนาที่อ้างว่าเป็นตัวเธอกำลังอ้อนวอนขอความช่วยเหลือเรื่องเงินค่ารักษาพยาบาลแม่ พิมพ์นั่งตัวสั่นสะท้าน เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าการสแกนใบหน้าและบัตรประชาชนเมื่อครู่ไม่ได้เป็นแค่การยืนยันตัวตนเพื่อถอนเงิน แต่มันคือการมอบกุญแจทุกอย่างในชีวิตดิจิทัลของเธอให้แก๊งมิจฉาชีพ พวกมันไม่ได้แค่ดูดเงินในบัญชีจนเกลี้ยง แต่มันกำลังสวมรอยเป็นตัวเธอโดยใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยในการเลียนแบบทั้งหน้าตาและน้ำเสียงเพื่อไปหลอกลวงคนรอบข้าง พิมพ์พยายามจะพิมพ์ข้อความเพื่อโพสต์เตือนทุกคนว่าอย่าหลงเชื่อ แต่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเธอกลับขึ้นข้อความว่ารหัสผ่านถูกเปลี่ยน พิมพ์ลองเข้าบัญชีอื่นๆทั้งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์และแอปพลิเคชันสื่อสารทุกอย่างถูกเปลี่ยนรหัสผ่านไปหมดแล้วในเวลาเพียงไม่กี่นาที ความรู้สึกโดดเดี่ยวจู่โจมพิมพ์อย่างรุนแรงเธอเหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกในขณะที่ชื่อเสียงและตัวตนของเธอกำลังถูกทำลายลงอย่างช้าๆพิมพ์เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองด้วยความเจ็บปวดว่าความโลภเพียงชั่ววูบที่อยากได้เงินแค่ 1,400 บาทจากการดูซีรีส์จีนบ้าๆพวกนั้นมันมีค่าพอที่จะแลกกับทุกอย่างในชีวิตเธอจริงๆหรือความเงียบในห้องพักดูเหมือนจะขยายตัวจนน่าอึดอัดเธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นรัวเป็นจังหวะที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวในขณะที่ดวงตาสีเขียวดวงเล็กๆบนมือถือยังคงกระพริบเตือนให้รู้ว่า
เธอยังถูกเฝ้ามองอยู่ทุกฝีก้าวและพวกมันยังไม่พอใจเพียงแค่นี้สิ่งที่พิมพ์กังวลที่สุดตอนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอีกต่อไปแล้วแต่คือความปลอดภัยของคนในครอบครัวโดยเฉพาะแม่ของเธอที่อยู่อีกจังหวัดหนึ่งซึ่งพิมพ์ไม่รู้เลยว่าพวกมิจฉาชีพจะใช้ข้อมูลที่ได้ไปคุกคามแม่ของเธอในรูปแบบไหนในความมืดสลัวของห้องพัก พิมพ์ตัดสินใจลุกขึ้นไปดึงปลั๊กเครื่องกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตออกด้วยความหวังลมๆแรงๆว่ามันจะช่วยตัดการเชื่อมต่อของพวกปีศาจไร้ตัวตนได้แต่มันกลับสายเกินไปข้อมูลทุกอย่างถูกสูบออกไปไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของพวกมันที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้เรียบร้อยแล้วพิมพ์ซุดตัวลงพิงกำแพงห้องที่เย็นเฉียบความเงียบสงัดถูกทำลายลงด้วยเสียงโทรศัพท์บ้านที่นานๆจะมีคนโทรมาสักครั้งพิมพ์สะดุ้งสุดตัวก่อนจะรีบไปรับสายเสียงปลายสายที่คุ้นเคยทำให้เธอน้ำตาร่วงพรูออกมาทันทีเป็นเสียงของมะนาวเพื่อนที่ทำงานที่สนิทที่สุดมะนาวถามด้วยน้ำเสียงร้อนรนว่าพิมพ์นี่แกจริงๆใช่ไหมเมื่อกี้มีเบอร์แปลกโทรมาหาฉันเสียงเหมือนแกเปียบเลยนะบอกว่าขับรถชนคนตายตอนนี้อยู่ที่สถานีตำรวจต้องการเงินมัดจำ50,000 บาทด่วนไม่งั้นจะถูกเข้าคุกฉันกำลังจะโอนให้แล้วแต่เอะใจว่าทำไมแกไม่ใช้เบอร์เดิมโทรมาพิมพ์รีบตะโกนบอกมะนาวด้วยเสียงสั่นเครือว่าอย่าโอนนะมะนาวอย่าโอนเด็ดขาดฉันถูกหลอกแอปพลิเคชันดูซีรีส์ที่ฉันเล่าให้ฟังมันเป็นแอปปลอมมันดูดเงินฉันไปหมดแล้วแถมยังขโมยหน้าขโมยเสียงฉันไปหลอกคนอื่นอีกมะนาวเงียบไปครู่หนึ่งด้วยความช็อกก่อนจะบอกว่าพิมพ์ใจเย็นๆนะตอนนี้ฉันเห็นในกลุ่มไลน์ของบริษัททุกคนกำลังพูดถึงเรื่องที่แกทักไปยืมเงินบางคนหลงเชื่อโอนไปแล้วด้วยพิมพ์รู้สึกเหมือนโลกถล่มลงมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าความผิดบาปกัดกินหัวใจเธอจนเจ็บปวดไปหมดเธอไม่ได้เป็นแค่เหยื่อแต่ตอนนี้เธอกลายเป็นต้นเหตุที่ทำให้เพื่อนร่วมงานต้องมาเดือดร้อนเพราะความสะเพร่าของเธอเองในขณะที่พิมพ์กำลังคุยกับมะนาวอยู่นั้นเสียงเคาะประตูห้องก็ดังขึ้นอย่างรุนแรงก๊อกก๊อกก๊อกพิมพ์สะดุ้งตัวโยนด้วยความผวาเธอค่อยๆวางสายจากมะนาวแล้วเดินไปที่ประตูด้วยฝีเท้าที่เงียบที่สุดเธอส่องสายตาผ่านช่องตาแมวออกไปสิ่งที่เห็นคือชายชะกัน2 คนในชุดธรรมดายืนอยู่หน้าห้องคนหนึ่งถือกระดาษบางอย่างในมือส่วนอีกคนกำลังก้มหน้ามองโทรศัพท์พิมพ์ใจเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกมาจากหน้าอกเธอเริ่มไม่แน่ใจว่าคนพวกนี้คือตำรวจที่ตามรอยบัญชีม้าที่พวกมิจฉาชีพอาจสวมรอยใช้ชื่อเธอไปเปิดหรือเป็นพวกแก๊งทวงหนี้นอกระบบที่แฝงตัวมากับโฆษณาเงินกู้ในแอปพลิเคชันนั้นกันแน่ความจริงที่ถูกซ่อนหลังม่านสีเทากำลังจะเปิดเผยออกมาในรูปแบบที่รุนแรงกว่าเดิมและพิมพ์รู้ดีว่าเธอไม่มีทางหนีพ้นความจริงที่เธอก่อขึ้นได้อีกต่อไปแล้วจากพาร์ทที่แล้วความตื่นตระหนกแผ่ซ่านไปทั่วโสตประสาทของพิมพ์เมื่อเสียงเคาะประตูที่รุนแรงราวกับจะพังเข้ามานั้นสอดประสานกับความจริงที่ว่าข้อมูลส่วนตัวของเธอกำลังถูกมิจฉาชีพนำไปใช้ในทางที่เลวร้ายที่สุดพิมพ์ยืนตัวแข็งทื่ออยู่หลังบานประตูความคิดในหัวตีกันวุ่นวายระหว่างการเปิดประตูออกไปเผชิญหน้ากับการโทรศัพท์แจ้งตำรวจแต่ในที่สุดความกดดันก็บีบให้เธอต้องตัดสินใจเธอค่อยๆเอื้อมมือที่สั่นเทาไปปลดล็อกกลอนประตูด้วยหัวใจที่เต้นระรัวเมื่อบานประตูเปิดออกชายชะกัน2 คนที่ยืนอยู่เบื้องหน้าไม่ได้พุ่งเข้าหาเธอด้วยความรุนแรงอย่างที่จินตนาการไว้แต่คนหนึ่งกลับโชว์หน้าจอโทรศัพท์ที่มีรูปพิมพ์และข้อความขอยืมเงินให้เธอดูด้วยสีหน้าโกรธแค้นเขาบอกว่าเธอทักไปขอยืมเงินเขาเมื่อ2 ชั่วโมงก่อนอ้างว่าต้องการใช้เงินด่วนเพื่อประกันตัวแม่พิมพ์พยายามรวบรวมสติและอธิบายด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่าเธอเองก็เป็นเหยื่อเธอเล่าเรื่องแอปพลิเคชันดูซีรีส์จีนที่เธอหลงเชื่อเข้าไปโหลดเพียงเพื่อหวังเงิน 1,400 บาทเล่าเรื่องการสแกนใบหน้าและบัตรประชาชนที่เธอมอบให้มิจฉาชีพไปเองกับมือชายทั้ง2นิ่งฟังและเริ่มลดท่าทีที่ก้าวร้าวลงเมื่อเห็นว่าพิมพ์เองก็น้ำตานองหน้าและมีสภาพไม่ต่างจากคนสิ้นเนื้อประดาตัวในขณะที่การเผชิญหน้าห้อมกำลังดำเนินไปพิมพ์ก็ได้รับข้อความเตือนจากธนาคารอีกครั้งผ่านคอมพิวเตอร์ที่ยังเปิดทิ้งไว้คราวนี้มันไม่ใช่การโอนเงินออกแต่มันคือการแจ้งเตือนว่ามีการพยายามใช้ชื่อของเธอไปขอสินเชื่อออนไลน์จากแอปพลิเคชันเงินกู้ที่เธอเผลอกดดูโฆษณาไประหว่างการสะสมเงินในแอปฟรีฟลิก
มิจฉาชีพพวกนี้ไม่ได้ต้องการแค่เงินในบัญชีที่มีอยู่เพียงน้อยนิดของเธอ แต่มันกำลังใช้ความน่าเชื่อถือ และตัวตนของเธอไปสร้างหนี้สินก้อนโตที่เธอไม่ได้เป็นคนก่อ พิมพ์รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมลงในบ่อโคลนที่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจมลึก ความซับซ้อนของโกงกลนี้มันเกินกว่าที่ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเธอจะรับมือไหว เธอเริ่มมองเห็นความเชื่อมโยงของระบบที่มิจฉาชีพวางไว้ ตั้งแต่การล่อลวงด้วยความบันเทิงสั้นๆ อย่างซีรีส์แนวตั้งจีน การใช้ตัวหนังสือวิ่งหลอกตาว่ามีคนได้รับเงินตลอดเวลา ไปจนถึงการบังคับให้ดูโฆษณาแอปเงินกู้เพื่อรับเงิน2 เท่า ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อกัดกินเหยื่อทีละชั้น พิมพ์เริ่มตระหนักว่าเงิน 1,400 บาทที่เป็นเสมือนเบ็ดล่อชิ้นแรกนั้นเป็นเศษเงินเล็กน้อยเมื่อเทียบกับมูลค่าและข้อมูลและชื่อเสียงที่เธอกำลังจะสูญเสียไปอีกมาก เธอหันไปหาชาย2 คนที่ยืนอยู่หน้าประตูและตัดสินใจขอร้องให้เขาพาเธอไปที่สถานีตำรวจเพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่าลำพังเพียงตัวเธอคนเดียวไม่สามารถหยุดยั้งพายุที่พัดพาทุกอย่างในชีวิตเธอไปได้อีกต่อไปแต่สิ่งที่เธอยังไม่รู้คือมิจฉาชีพเหล่านั้นทิ้งระเบิดเวลาลูกสุดท้ายไว้ในโทรศัพท์ของเธอซึ่งมันพร้อมจะทำงานทันทีที่เธอพยายามจะแจ้งความต่อเนื่องจากเหตุการณ์ที่บีบคั้นหัวใจพิมพ์ตัดสินใจเดินเข้าสู่สถานีตำรวจพร้อมกับหลักฐานที่มีเพียงน้อยนิดในมือความจริงที่ถูกซ่อนไว้หลังม่านสีเทาเริ่มถูกเปิดเผยออกมาเมื่อเธอได้พบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เชี่ยวชาญด้านอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพิมพ์เล่าทุกขั้นตอนอย่างละเอียดตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เห็นโฆษณาในสื่อสังคมออนไลน์ที่อ้างว่าดูซีรีส์แค่1 นาทีจะได้เงิน135 บาทจนไปถึงขั้นตอนการถอนเงินที่ถูกบังคับให้โอนเงินมัดจำและการสแกนใบหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้วิเคราะห์ถึงพฤติกรรมของมิจฉาชีพในกรณีของพิมพ์ว่านี่คือกลโกงที่แยบยลที่สุดรูปแบบหนึ่งเพราะมันเล่นกับความโลภและความเสียดายของมนุษย์การที่แอปพลิเคชันบังคับให้ดูซีรีส์นานกว่า5 ชั่วโมงก็เพื่อให้เหยื่อรู้สึกว่าได้ลงทุนลงแรงไปมากจนไม่อยากจะละทิ้งเงินรางวัลนั้นไปและโฆษณาแฝงที่พิมพ์เห็นไม่ว่าจะเป็นแอปเงินกู้หรือเกมพนันล้วนเป็นเครือข่ายเดียวกันที่เตรียมจะดูดข้อมูลส่วนตัวเพื่อนำไปขายต่อหรือสวมรอยทำธุรกรรมผิดกฎหมายเช่นการเปิดบัญชีม้าหรือการขอสินเชื่อในนามของเหยื่อซึ่งผลกระทบที่ตามมานั้นรุนแรงกว่าการเสียเงินหลักร้อยหลายเท่าตัวนักบทสรุปสะท้อนกรรมในครั้งนี้พิมพ์ต้องยอมรับสภาพความจริงที่ว่าเงินเก็บก้อนสุดท้ายของเธอไม่มีวันได้คืนและเธอต้องใช้เวลาอีกนานนับปีในการเดินทางไปศาลและสถานีตำรวจต่างๆเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเองในคดีที่มิจฉาชีพเอาชื่อเธอไปแอบอ้างความโลภชั่ววูบที่หวังจะหาเงินง่ายๆโดยไม่ต้องทำงานหนักกลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่เกือบจะทำลายอนาคตทั้งหมดของเธอพิมพ์นั่งมองโทรศัพท์เครื่องเดิมที่บัดนี้เป็นเพียงก้อนเหล็กไร้ค่าหลังจากถูกช่างล้างระบบเพื่อกำจัดมัลแวร์ออกไปเธอรู้สึกถึงความว่างเปล่าแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงความโล่งใจที่ได้หลุดพ้นจากวงจรปีศาจนั้นทางรอดสำหรับทุกคนที่ไม่อยากตกเป็นเหยื่อเหมือนพิมพ์คือต้องจำไว้เสมอว่างานง่ายๆที่ได้เงินดีเกินจริงไม่มีอยู่จริงในโลกออนไลน์ก่อนจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใดๆต้องตรวจสอบที่มาให้ชัดเจนหากมีการชักชวนให้กดลิงก์แปลกปลอมหรือขอข้อมูลส่วนตัวที่ละเอียดอ่อนเช่นเลขบัตรประชาชนหรือการสแกนใบหน้าให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นมิจฉาชีพและที่สำคัญที่สุดหากมีการขอโอนเงินก่อนไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆหรือขอให้โอนเข้าบัญชีชื่อบุคคลธรรมดาห้ามทำโดยเด็ดขาดหากรู้ตัวว่าพลาดพลั้งไปแล้วให้รีบติดต่อธนาคารและแจ้งสายด่วนศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์หมายเลข1441ทันทีเรื่องราวของพิมพ์เป็นเพียงหนึ่งในหลายพันกรณีที่เกิดขึ้นทุกวันภายใต้เงาของโลกดิจิทัลความจริงที่น่าสะพรึงกลัวคือมิจฉาชีพมักจะพัฒนาวิธีใหม่ๆมาหลอกล่อเราเสมอตราบใดที่ม่านสีเทาแห่งความโลภยังคงบังตาเราอยู่เราก็อาจจะตกเป็นเหยื่อรายต่อไปได้ทุกเมื่อขอให้ทุกคนมีสติและรู้เท่าทันเพื่อปกป้องตัวเองและคนที่คุณรักเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพอดแคสต์หลังม่านสีเทาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ